สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวยันนิสาเหมือนดินรหัสประจำตัว65403สังกัดกศน.อำเภอพรหมคีรีวันนี้เราอยู่กันที่น้ำตกพรหมโลกเราไปชมน้ำตกกันเลยค่ะตามรอยเสด็จประพาสอุทยานแห่งชาติเขาหลวงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่9และสมเด็จพระราชินีเสด็จประพาสน้ำตกพรหมโลกอุทยานแห่งชาติเขาหลวงจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อวันที่15มีนาคมพุทธศักราช2502ทรงพักผ่อนอิริยาบถทอดพระเนตรความงดงามของน้ำตกพรหมโลกในเวลานั้นซึ่งมีความงดงามสุดที่จะหาคำพรรณนาได้และได้มีโครงการปลูกป่าการปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง 1. ไม้ใช้สอย 2. ไม้กินได้ 3. ไม้เศรษฐกิจประวัติความเป็นมาของน้ำตกพรหมโลกชาวบ้านเชื่อว่าน้ำตกพรหมโลกมีสภาพที่สูงชันประกอบกับต้นไม้และพันไม้ขนาดใหญ่อยู่เป็นจำนวนมากชาวบ้านสมัยก่อนเชื่อกันว่าสถานที่บริเวณนั้นเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มาสถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้โดยเฉพาะเทพชั้นพรหมทั้งโลกได้มาสถิตบนชั้นน้ำตกจึงได้ตั้งชื่อว่าน้ำตกพรหมโลกนะคะจะเป็นน้ำตกชั้น1จะเห็นว่ามีโขดหินใหญ่นะคะมีทานน้ำไหลลงมาจากโขดหินนะคะมีลักษณะภาพป่านะคะที่อุดมสมบูรณ์มากนะคะมีต้นไม้หลายลักษณะนะคะมีทุกด้านแตกต่างกันแล้วก็หลายสายพันธุ์ค่ะน้ำตกพรหมโลกนะคะเป็นทานน้ำที่มาจากภูเขาโดยตรงนะคะที่มีแหล่งต้นน้ำจากธรรมชาติเลยก็คือต้นไม้นะคะทุกคนงงกันไหมคะว่าทำไมต้นไม้ถึงเป็นแหล่งที่มาของต้นน้ำเพราะว่าต้นไม้ใหญ่บนภูเขานะคะไปสัมผัสกับเมฆหมอกนะคะกลายเป็นหยดน้ำนะคะแล้วก็หลั่งไหลมาสู่จากเป็นลำห้วยนำมาลำคลองแล้วก็มาเป็นน้ำตกนะคะไหลสู่หมู่บ้านของเรานั่นเองค่ะน้ำตกพรหมโลกนะคะจะมีทั้งหมด50 ชั้นแต่เขาจะแบ่งให้เที่ยวกันชมกันทั้งหมด4ชั้นค่ะเราไปชมด้านหน้ากันเลยค่ะเราจะได้รับแบบสถานที่พักผ่อนที่แบบชมธรรมชาตินะคะมีต้นไม้นะคะแล้วก็มีนกมีปลาแงะนะคะที่เป็นสัตว์ในพื้นที่นะคะที่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของปลานะคะ